ความรักของแม่ครับก็คือไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงครับนะครับ ก็รักดูแลลูกตลอดครับไอ้ด่างคลอดออกมาแล้วครับ ได้ทั้งหมด10ตัวครับรักลูกครับความรักของแม่ครับเนี่ยครับหาเห็บให้ลูกเฮ้ยอะไรติดตูดวะน่ะเฮ้ยไปแอบน้อยไหนมาอะไรติดตูดอ่ะใช่ไหมด่างวันนี้กินไก่ไปแล้วนะ2 โครง